1 2 3 4 5 6 7 8 9การยัดคดีนี้เข้ามาก่อนเลยก็น่าจะเป็นหนึ่งในแท็กติกที่จะไม่ให้มันเลยเถิดไปมากกว่าตู่ละศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาในคดีของนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์และปูนธนภัทรหรือปูนทะลุฟ้าซึ่งถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์และวางเพลิงเผาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 217 จากกรณีวางเพลิงพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 ด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 ทั้งนี้แอมมี่ยังถูกกล่าวหาในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 จากการโพสต์ภาพเหตุการณ์ด้วยสำหรับคดีนี้มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เป็นผู้กล่าวหาโดยสรุปว่าเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 จำเลยได้ร่วมกันวางเพลิงโดยใช้น้ำมันก๊าซราดใส่และจุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้ประดิษฐานติดตั้งบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมอันเป็นทรัพย์สินของเรือนจำจนไฟได้ลุกลามไหม้พระบรมฉายาลักษณ์พร้อมโครงสร้างไม้และเหล็กและอุปกรณ์ที่ประดับจนได้รับความเสียหายทั้งสิ้น6รายการและค่าติดตั้ง1รายการรวมความเสียหายทั้งสิ้นเป็นเงิน 60,000 บาทต่อมาแอมมี่ได้โพสต์รูปภาพที่ไฟกำลังลุกไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ใน Facebook และมีการพิมพ์ข้อความว่าสื่อคงไม่กล้าออกมีสหายท่านหนึ่งแจ้งว่าเมื่อคืนเกิดเหตุไฟไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าเรือนจำคลองเปรมคนละ1แชร์แด่อิสรภาพ#ปล่อยเพื่อนเราสำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 64 แอมมี่ได้ถูกจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาและถูกนำตัวไปขอฝากขังซึ่งไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนและถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเวลา 69 วันจึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาต่อสู้คดีส่วนปูนธนภัทรถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วยเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ประชาชื่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 64 ก่อนจะได้รับการประกันตัวระหว่างสอบสวนโดยในชั้นศาลกรณีของปูนได้ยื่นคำร้องขอให้โอนย้ายคดีไปที่ศาลเยาวชนเนื่องจากอายุ 18 ปี 9 วันในวันที่เกิดเหตุแต่ศาลได้ยกคำร้องของจำเลยโดยให้เหตุผลว่าเหตุการณ์ตามโจทก์ฟ้องเกิดขึ้นขณะจำเลยพ้นเกณฑ์เยาวชนตามกฎหมายแล้วรวมถึงจำเลยมีสภาพร่างกายจิตใจสติปัญญาและนิสัยปกติสมบูรณ์สมวัยไม่มีความผิดปกติที่แสดงให้เห็นชัดเจนจึงยังไม่เห็นสมควรที่ศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาจะโอนคดีไปพิจารณาที่ศาลเยาวชนต่อมาเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 64 ศาลได้นัดตรวจพยานหลักฐานโดยโจทก์ได้ยื่นคำร้องขอรวมพิจารณาคดีของแอมมี่และปูนเนื่องจากเป็นกรณีเดียวกันและพยานหลักฐานเป็นชุดเดียวกันศาลจึงอนุญาตให้รวมพิจารณาคดีโดยให้ถือคดีของแอมมี่เป็นสำนวนหลักและให้เรียกปูนเป็นจำเลยที่2สำหรับการสืบพยานคดีนี้จำเลยทั้งสองได้ให้การยอมรับว่าได้เผาพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 ตามที่โจทก์ฟ้องแต่การกระทำของจำเลยไม่เข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 112 แต่อย่างใดโดยจำเลยนำพยานนักวิชาการเข้าเบิกความจำนวน1ปากคือนายปิยบุตรแสงกนกกุลโดยข้อต่อสู้สำคัญของฝ่ายจำเลยคือจำเลยทั้งสองยอมรับว่าเผาพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อเป็นการสื่อถึงนักโทษการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่แต่ไม่ได้มุ่งหมายหรืออาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ยิ่งไปกว่านั้นการเผาเป็นการแสดงออกทางการเมืองเพื่อสะท้อนความคิดเห็นทางการเมืองไม่ได้สร้างความกระทบกระเทือนหรืออันตรายต่อตัวบุคคลพระมหากษัตริย์แต่อย่างใดล่าสุดศาลอาญาเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีดังกล่าวเนื่องจากแม่ของแอมมี่และทนายความได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปก่อนอ้างว่าแอมมี่มีอาการป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยจังหวัดนนทบุรีพร้อมแสดงใบรับรองแพทย์ซึ่งศาลสอบถามแม่แล้วได้ความจริงว่าแอมมี่มีอาการป่วยจริงกรณีมีเหตุสมควรจึงให้เลื่อนฟังคำพิพากษาคดีนี้เป็นวันที่ 25 เมษายนเวลา 9 นาฬิกาขณะที่เพจเจ๊จุกคลอง 3 ทวีตข้อความว่าพอรู้ว่าใครมาเป็นพยานให้และใช้เหตุผลอะไรในการต่อสู้คดีคงได้ติดคิดตามกันไปแน่นอนศาลมนุษยชนยุโรปตัดสินการเผาพระบรมฉายาลักษณ์คือการแสดงออกทางความคิดเห็นทำไมไม่วางแผนกันไปเผาที่ยุโรปตั้งแต่แรกล่ะคะ
การยัดคดีนี้เข้ามาก่อนเลยก็น่าจะเป็นหนึ่งในแท็กติกที่จะไม่ให้มันเลยเถิดไปมากกว่าตู่ละ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ